วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกคืนในเวลาดีๆแบบนี้ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะได้เวลาพักผ่อนแล้วว่างจากงานแล้วอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจกันเพื่อที่เช้าวันรุ่งขึ้นท่านอาจจะมีประกายมีความหวังแล้วก็มีพลังที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆเปิดรายการเห็นไปแล้วนะคะแขกรับเชิญของดิฉันเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะที่ก้าวออกมาจากโลกของความเป็นมนุษย์เงินเดือนออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเท่าแก่วันก่อนเขาเป็นเท่าแก่ใหม่วันนี้เขาเป็นเท่าแก่ที่ตกผลึกแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าไม่ง่ายค่ะกว่าจะผ่านมาเส้นทางก็เต็มไปด้วยความยากลำบากไม่ใช่น้อยแต่ว่าเขาก็ไม่ท้อถอยนะคะล้มลุกคลุกคลานมาก็ไม่น้อยแต่ก็เรียนรู้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาและวันนี้เขาก็ได้ถ่ายทอดวิทยายุทธผ่านทางพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้ค่ะเท่าแก่ใหม่ใจถึงแนวคิดสร้างธุรกิจเงินล้านนะคะจากนักธุรกิจมือใหม่สู่ SME เงินล้านเขาก็คือคุณเกียรติรัตน์จินดามณีนะคะหลายคนอาจจะเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วนะคะเขาใช้ชื่อว่า KJ Family Man แล้วก็มีแฟนเพจอยู่ใน Facebook นะคะ KJ Believe ค่ะวันนี้ขอต้อนรับคุณเกียรติรัตน์ค่ะสวัสดีครับขออนุญาตเรียกคุณเกียรตินะได้ครับค่ะกี่ปีมาแล้วคะที่ผันตัวเองออกมาจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็มาเป็นเท่าแก่ตอนนี้เข้าปีที่4แล้วครับปีที่4ถือว่าไม่นานเลยนะไม่นานครับค่ะแต่ว่านี่คือการลงมือทำแบบจริงๆจังๆก็คือเราออกมาลุยเต็มตัวนะครับค่ะแต่ถ้าถามถึงประวัติความเป็นมาสมัยตั้งแต่เป็นเด็กชายเกียรติรัตน์เป็นนายเกียรติรัตน์หนุ่มน้อยนักเรียนเนี่ยก็มีหัวการค้าการขายก็จริงๆแล้วผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับบ้านเกิดอยู่ที่สงขลานะครับต้องใช้ชีวิตลักษณะผมคงต้องบอกว่าอดทนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็กรีดยางนะครับประมาณ 7-8 ขวบเนี่ยผมก็ต้องถือกระป๋องไปช่วยเก็บยางไปรับน้ำยางใช่ไปเก็บมาแล้วนะครับเราก็ส่งเรียนมาระดับ1นะครับจนเรามีโอกาสได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพนะครับจริงๆไม่ได้มีเงินนะครับเราก็ต้องใช้กู้เงินเรียนนะครับจากรัฐบาลกู้กยศครับแล้วก็กู้กยศแล้วก็จริงๆแล้ว3,000 กว่าบาทมันก็ไม่พอฮะชีวิตในกรุงเทพเราก็พยายามทำนู่นทำนี่บ้างหาของมาขายบ้างก็ทำมาเรื่อยครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เสียมากกว่าได้นะครับเสียเงินแต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าครับค่ะเห็นบอกว่าเป็นหนุ่มใต้ใช่ไหมคะครับอยู่หาดใหญ่เนี่ยเห็นตลาดกิมยงตลาดสันติสุขอะไรเขาของเยอะมากรุงเทพหิ้วของมาขายดีกว่านี่เคยคิดแบบนี้นะคิดว่ามันต้องได้กำไรอ่ะแล้วเป็นยังไงครับจริงๆผมก็ทำนะตอนนั้นเรียนอยู่ปริญญาตรีประมาณปี2นะครับเรียนวิศวะเราเห็นช่องทางเหมือนที่คุณหนิงบอกในราคาเหนือเราน่าจะหาของมาขายนะครับผมก็นำมาขายนะฮะก็มาขายที่ตรงน้อมจิตตรงข้ามกับทางเดอะมอลล์บางกะปินะครับมันมีล็อกให้เช่าอยู่ประมาณ 7-8,000 กว่าบาทเราก็มีเงินอยู่ก้อนนึงแล้วก็เช่าฮะโอ้ยทำเลดีตรงนี้ขายได้แน่นอนคนเยอะพลุกพล่านเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็มาวางขายวันที่1ผ่านไปวันที่2ผ่านไปลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นยุงครับตบยุงครับไม่ต้องถามว่าคุณเกียรติเลือกอะไรมาขายอ่ะก็ขนมขบเคี้ยวครับขนมขบเคี้ยวที่ตลาดใช่เพราะเราเห็นว่าเราได้ราคามันถูกมาขายเอารถนั่งเขาเรียกอะไรนะขบวนรถไฟมาแล้วเอามาวางขายมันขายไม่ได้ครับเพราะขายไม่ได้เนี่ยเราไม่มีเงินหมุนด้วยเพราะตอนแรกเรากะว่าเราขายแล้วเราจะมีเงินมาจ่ายค่าที่เช่าค่าเช่าค่าเด็กอะไรพวกนี้ครับแต่สุดท้ายไม่ได้พอไม่ได้เราก็ทำอยู่เดือนกว่าสุดท้ายก็ต้องปิดไปครับนี่แค่หนึ่งในประสบการณ์ในการทำมาค้าขายอันนี้ผมแล้วไม่ประสบความสำเร็จด้วยไม่ประสบครับแต่ตรงนี้ผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับเรื่องของทำเลนะครับทำเลที่ดีเนี่ยมันต้องเหมาะกับเรื่องของสินค้าด้วยตรงนั้นเนี่ยทำเลคุณพลุกพล่านมากเลยผมคิดว่ามันน่าจะขายได้แต่สินค้าที่มันขายได้เนี่ยกลับกลายเป็นลูกชิ้นทอดข้าวถุงเนี้ยฮะข้าวแกงเนี่ยอิ่มอ่ะใช่คือของอิ่มคือเวลาเรายืนอยู่หน้ารถนะครับเขาเรียกป้ายรถเมล์เขามาแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่หยิบไวจ่ายไวเขาก็ซื้อของเรามันอาจจะลำบากนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่าเลิกงานมาหิวคนอยู่ตามป้ายรถเมล์ก็อยากจะกลับบ้านแล้วก็จะมาหาขนมขบเคี้ยวกรุบกริบอะไรเงี้ยไม่มีน้อยฮะครับก็เลยได้บทเรียนมาข้อหนึ่งละในสมัยเรียนนะคะ
แล้วจริงๆแล้วคุณเกียรติเองก็เข้าไปสู่ชีวิตงานประจำครับทำงานมากี่ที่แล้วคะผมทำงานประจำเนี่ยจริงๆเนี่ย2 ที่นะครับแต่ว่าคำว่าจริงๆเนี่ยในที่แรกที่ทำเนี่ยบริษัทเนี่ยจะถูกเทคโอเวอร์มา 3-4 ครั้งนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นออสเตรเลียบ้างของอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยเป็นบริษัทผลิตปูนผสมเสร็จนะครับเราจริงๆเราทำตั้งแต่ตอนเรียนนะครับตอนเรียนเราก็ทำไปด้วยผมไม่เคยตกงานนะฮะเพราะว่าสุดยอดเลยขยันด้วยไง1เราขยันแล้ว2เนี่ยเราคิดว่าถ้าเราจบไปแล้วเราไม่มีงานทำเราจะทำไงเพราะสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำตั้งแต่ตอนเรียนนี่แหละประมาณนั้นได้ประสบการณ์ก่อนได้ประสบการณ์ก่อนเลยได้ทางลัดไปครับผมตอนนั้นเงินเดือนเยอะไหมคะขออนุญาตถามสตาร์ทตอนที่เรียนไปด้วยนะครับ 6,000 นะครับแล้วก็ก่อนที่ผมลาออกเนี่ยก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มาทำงานที่สุดท้ายนะครับบริษัททางด้าน IT1 นะครับก็เป็นลูกของบริษัท SCG ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทเรียกว่าเงินเดือนสุดท้ายก่อนจะออกมาจากความเป็นมนุษย์เงินเดือนนี่คือ 50,000 กว่าบาทประมาณนั้นครับแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะ 50,000 กว่าบาทบางคนบอกว่าก็ดีอยู่แล้วก็น่าจะอยู่ได้มันคงต้องเริ่มตั้งแต่ 6,000 กว่าบาทนะฮะเพราะเราไปทำงานวันแรกเนี่ยเรากะว่าให้สิ้นปีเนี่ยเราคงจะมีโบนัสเยอะเราควรจะได้รับการโปรโมทพอสมควรเราก็ใส่เต็มที่ทำงานเต็มที่นะครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเงินเดือนขึ้นหน่อยนึงโบนัสนิดนึงนะครับไม่พอใจไม่พอใจรู้สึกเราให้กับบริษัทมากกว่านั้นพอผมได้อย่างนั้นนะครับปัญหาก็คือว่าผมก็จะตกอยู่ในภวังค์ประมาณ 2-3 เดือนคือท้อแท้ทำไมว่าเราทำเต็มที่ทำไม่ได้ทำไมเงินเดือนเขาไม่ตามที่เราต้องการไม่ให้ตามความสามารถผลงานก็แย่ลงเจ้านายก็เริ่มเพ่งเล็งนะครับผมก็กลับมานั่งคิดใหม่ว่าถ้าเราอยู่ในสภาพอย่างเนี้ยเราไม่ได้ลาออกแล้วครับเขาไล่เราออกแน่ๆแล้วเราปรับมุมใหม่ปรับมุมคิดถ้าเราไม่อยากเป็นพนักงานประจำเราต้องออกไปเป็นเจ้าของกิจการให้ได้แต่ตอนนี้เราไม่พร้อมแล้วทำยังไงต้องวางแผนแล้วในหนังสือเล่มนี้นะคะคุณเกียรติอธิบายชัดเจนถึงการวางแผนของเขามีด้วยกัน6ขั้นตอนนะคะขออนุญาตย่อก่อน1ก็คือทำงานประจำให้เต็มที่ก่อนอันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะยังทำอยู่แต่ว่าทำให้เต็มที่มีผลงานออกมายังดีเด่นด้วยนะคะ2เปิดใจกับหัวหน้างานเรื่องเป้าหมายในชีวิตอันนี้หลายคนบอกโอ้ต้องพูดกับหัวหน้าเลยอันตรายนะเนี่ย3จัดสรรเวลาในวันหยุดออกตามหาฝันนะคะ4ศึกษาตลาดแหล่งวัตถุดิบกระบวนการผลิตในสิ่งที่เราอยากจะออกไปทำมาค้าขายแล้ว5ลงทุนจากเล็กไปใหญ่6ไม่รีบเร่งมั่นใจแล้วจึงออกมาลุยเต็มตัวนี่คือ6ขั้นตอนของคุณเกียรติรัตน์จากการเปลี่ยนชีวิตจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนออกมาเป็นเท่าแก่มีข้อสรุปจาก6ข้อนี้อันไหนสำคัญที่สุดผมว่าข้อแรกนะข้อแรกคือโดยเนื้อแท้เราเป็นพนักงานประจำเราต้องทำงานให้เต็มที่นะครับการทำงานให้เต็มที่มันไม่ใช่เฉพาะที่เราอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะครับเราสามารถจะเรียนรู้เป็นเจ้าของกิจการได้เลยในบริษัทนั้นๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กหรือบริษัทใหญ่ถ้าเราเป็นพนักงานบัญชีเราลองเปลี่ยนมุมคิดสิครับถ้าเราเป็นผู้จัดการบัญชีเราจะคิดยังไงถ้าเราเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตเราจะคิดยังไงถ้าเป็นฝ่ายเสมียนเขาจะทำยังไงเรามีโอกาสได้เรียนรู้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราออกไปเลยเราไปทำงานไปจะออกไปเป็นเจ้าของกิจการเลยเรายังเห็นไม่ครบทุกมุมเลยไม่ครบพอไม่ครบเกิดอะไรขึ้นครับทำงานไม่ได้แล้วกิจการมันก็เจ๊งตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวออกไปแล้วนะครับค่ะนี่คือข้อแรกยังคงสำคัญที่สุดก็คือว่าทำงานในหน้าที่ของตัวเองในการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยให้ดีที่สุดเต็มประสิทธิภาพที่สุดแล้วฟังดูคุณเกศเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายด้วยแต่ต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้หน้าที่อื่นๆเขาด้วยแล้วถึงจะได้เรียนรัดเมื่อกี้ที่หนึ่งสะดุ้งอันนึงก็คือบอกเนี่ยต้องเปิดใจกับหัวหน้างานเรื่องเป้าหมายในชีวิตคุณเกศบอกหัวหน้าเลยเหรอหัวหน้าคือผมกำลังจะลาออกอย่างนี้เลยเหรอคงไม่ใช่อย่างนั้นฮะเราก็ต้องดูลักษณะนิสัยของหัวหน้าด้วยว่าเป็นยังไงรับได้ไหมใช่ผมโชคดีหน่อยที่หัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ชวนคุยเรื่องประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วเราก็เปิดใจไปเลยว่าเราวางแผนกัน5 ปีเนี่ยผมไม่เป็นพนักงานประจำนะผมจะออกไปทำการส่วนตัวผมทำนี่แต่งานประจำผมทำเต็มที่นะก็ประมาณนี้นะครับหัวหน้าเข้าใจการเปิดใจมันดียังไงกับแผนของเราหัวหน้าก็จะซัพพอร์ตพอสมควรนะครับผมเชื่ออย่างนี้ครับคนที่เป็นหัวหน้าเองนะฮะก็ไม่ได้อยากจะเป็นพนักงานประจำตลอดเวลาก็จะไปเหมือนกันใช่เพราะวันที่ผมออกจากทั้ง2 บริษัทเนี่ยหัวหน้าบอกเฮ้ยเองโชคดีมากเลยเพราะนั้นมันเป็นคำตอบได้เลยว่าเฮ้ย
มันไม่ได้มีใครอยากเป็นมากนักหรอกเพียงแต่ว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาแสดงบทบาทได้เต็มที่มากน้อยขนาดไหนคนที่แสดงบทบาทของตัวเองในตำแหน่งหน้าที่การงานได้เต็มที่ได้เต็มประสิทธิภาพโอกาสที่จะก้าวหน้าสูงโอกาสที่ได้เงินเดือนสูงและคนกลุ่มนี้แหละครับมีโอกาสที่ออกไปทำกิจการส่วนตัวเนี่ยมีความสำเร็จมากกว่าคนที่เฮ้ยฉันอยู่ไปวันๆอยู่ไปวันเช้าชามเย็นชามเงินเดือนก็ไม่ขึ้นโบนัสก็ไม่เยอะใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็มีความฝันมีเป้าหมายมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมที่เราแสดงออกในบริษัทนั่นเองหัวหน้าที่ดีก็จะเห็นพลังแบบนี้ของลูกน้องนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับคุณเกียรติรัตน์ค่ะกลับมาคุยกันต่อกับคุณเกียรติรัตน์จินดามณีผู้ที่เขียนหนังสือถ่ายทอดวิทยายุทธความเป็นเท่าแก่เล่มนี้นะคะเท่าแก่ใหม่ใจถึงแนวคิดสร้างธุรกิจเงินล้านย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ขั้นตอนวิธีคิดของคุณเกียรติรัตน์ก่อนที่จะเปลี่ยนจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนออกมาเป็นเท่าแก่6ข้อทำงานประจำให้เต็มที่ก่อนค่ะยังมุ่งเน้นผลงานที่มีประสิทธิภาพ2เปิดใจกับหัวหน้างานเรื่องเป้าหมายในชีวิตว่าเขาฝันอย่างไรมีวิสัยทัศน์อย่างไรแล้วก็จะก้าวไปตามนั้นแต่งานประจำเขาจะไม่ให้บกพร่อง3จัดสรรเวลาในวันหยุดนี่แหละค่ะวันหยุดนอกเหนือจากที่บริษัทมอบหมายเนี่ยเขาจะเริ่มทำกันบ้านละออกไปเสาะแสวงหาว่าสิ่งที่เขาจะออกไปทำนั้นน่ะมีครูมีต้นแบบอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็ศึกษาจะขายอะไรก็ไปดูตลาดแหล่งวัตถุดิบกระบวนการผลิตแล้ว5พอเริ่มลงทุนขณะที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ลงทุนเล็กๆก่อนแล้วจากเล็กค่อยๆขยับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมั่นคงจึงออกมาลุยเต็มตัวนี่คือ6ข้อที่สรุปได้จากวิทยายุทธของเกียรติรัตน์ทีนี้มาขอความรู้หน่อยเห็นขึ้นชื่อเรื่องเลยว่าเท่าแก่ใหม่ใจถึงเนี่ยความใจถึงนี่มีอะไรบ้างคะใจถึงนะครับ1ก็คือว่ากล้าได้กล้าเสียอย่างฉลาดผมใช้คำว่าอย่างฉลาดนะครับเติมเพราะกล้าได้กล้าเสียเนี่ยมันจะไม่ใช่บ้าบินจะออกไปการพนันแล้วมันไม่ใช่เราต้องฉลาดนะครับกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆกล้าที่ก้าวออกจากงานเดิมๆที่เราทำอย่างผมทำงานวิศวะนะครับผมก็เปลี่ยนมุมผมไม่ใช่วิศวะละผมก็ต้องคิดอย่างอื่นด้วยอย่างบัญชีการตลาดก็ต้องคิดให้เป็นทำให้เป็นเราฝึกเอานะครับก็ต้องกล้าอย่างนี้นะครับและกล้าจะลงทุนแต่อย่างที่บอกเราต้องลงทุนจากจุดเล็กๆเพื่อที่ว่าอะไรครับถ้าเราเจ๊งยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ชีวิตนะใช่ครับถูกครับค่ะเนี่ยความใจถึงในมุมของเท่าแก่เกียรติรัตน์เนี่ยมีหลายข้อด้วยกันนะคะทีนี้สมมุติว่าคนฟังเกียรติรัตน์มาตั้งแต่ต้นรายการชักมีแรงบันดาลใจอยากจะเป็นเท่าแก่บ้างแล้วนะคะแต่โจทย์มันยากเหลือเกินช่วยแก้โจทย์สมมติเป็นครูนะแล้วมีลูกศิษย์มาขอเรียนวิชาเท่าแก่เริ่มจากขายอะไรดีคะคุณเกียรติเราจะคิดยังไงสมมติจะออกไปทำมาค้าขายเนี่ยจะสอนลูกศิษย์ว่ายังไงดีครับจริงๆโจทย์เนี้ยผมเจอประจำนะครับแล้วก็มีคนถามประจำพี่ขายอะไรดีนะ1ก็คือว่าสำรวจตัวเองครับว่าเราเนี่ยชอบอะไรนะครับชอบสิ่งไหนเริ่มจากสิ่งนั้นก่อนนะครับแม้สิ่งนั้นมันอาจจะยังไม่เป็นเงินณวันนี้แต่เราทำแล้วสนุกเราทำแล้วไม่เครียดนะครับเราเริ่มจากนี้ก่อนอนาคตมันอาจจะเป็นเงินก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเราเองเนี่ยแหละครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีที่สุดในการที่จะเป็นตัวสินค้าที่จะขายมันออกไปนะครับถ้าเราขายตัวเองได้หรือสินค้าที่เราจะขายเราซื้อได้ด้วยใจของเราเนี่ยคนอื่นก็ซื้อครับไม่มีสินค้าไหนที่ตัวเองหรือคนผลิตเนี่ยไม่ซื้ออ่ะเว้นแต่บุหรี่สุราอะไรพวกนี้นะผมไม่รู้เขาดื่มแล้วก็สูบหรือเปล่านะครับค่ะเห็นภาพก็คือคุณเกียรติกำลังจะบอกลูกศิษย์ที่มาขอเรียนวิชาเท่าแก่บอกว่าจะขายอะไรเลือกเอาเองเถอะที่ใจรักใช่ครับอย่าไปคิดว่าไอ้นู่นเขาก็ขายแล้วขายกางเกงขายเสื้อผ้าเขาก็ขายแล้วขายผลไม้ขายอาหารทุกคนก็ขายแล้วแต่คุณมีความสุขกับอะไรคุณก็ยังคงเลือกอย่างนั้นได้อยู่ใช่ไหมปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับคือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำแล้วมันไม่สักเซสหรือทำแล้วก็เจ๊งคือพยายามที่จะเดินตาม1ใจไม่รัก2เนี่ยเดินตามคนอื่นเห็นคนนี้ขายเครื่องสำอางดีคนนี้ขายอินเทอร์เน็ตดีคนนี้ขายเสื้อผ้าขายอะไรดีแล้วพยายามเดินตามแต่มันไม่ใช่จริตของตัวเองนะครับเพราะโอกาสที่จะเจ๊งสูงมากครับเพราะฉะนั้นขายอะไรดีถามใจตัวเองนะคะอันไหนที่ทำแล้วมีความสุขทำแล้วลืมวันลืมคืนไปเลยจงขายสิ่งนั้นจงทำไปจงขายสิ่งนั้น2อันนี้โจทย์ยากเลยค่ะคนที่จะออกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วออกไปทำธุรกิจอ่ะไม่มีทุนสักบาทเดียวทำงานรับเงินเดือนนี่เดือนชนเดือนอ่ะคุณเกียรติทำยังไงอย่างผมนะฮะผมก็ไม่มีนะครับผมมีเงินเดือน12,000
แต่ผมซื้อบ้านซื้อรถลอจิกผมคิดอย่างนี้ครับผ่อนบ้านผ่อนรถก็หมดแล้วสิหมดแล้วครับลอจิกผมคิดอย่างนี้ครับถ้าเมื่อใดรายจ่ายเราเพิ่มสิ่งที่ต้องทำคือหารายได้เพิ่มเท่านั้นและต้องหาให้ cover รายจ่ายนะครับแล้วหาจากที่ไหนหาจากที่ไหนล่ะทีนี้บัตรเครดิตเราใช้ได้2ประเภทครับใช้เพื่อฟุ่มเฟ้อกับเฟื่องฟูคุณเกียรติก็คงเลือกอย่างเลือกเฟื่องฟูครับบางคนใช้แบบซื้อกระจายสุดท้ายเป็นไงฮะจ่ายช็อปแหลกไม่มีเงินจ่ายวงเงินเต็มทุกบัตรก็จบแต่ผมเอาวงเงินที่เต็มเนี่ยผมเอาไปลงทุนนะผมเอาทำอย่างอื่นอันนั้นเบื้องต้นถ้าเราหยิบยืมเพื่อนได้หยิบยืมญาติได้ก็โอเคนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมพยายามที่จะเลี่ยงนะครับเพราะอะไรถึงเลี่ยงคือถ้าได้กำไรโอเคแต่ถ้าขาดทุนเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาในครอบครัวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ด้วยถูกครับค่ะและเนี่ยก็คือไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาของคุณเกียรติหาสินเชื่อเนี่ยบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยทำทุกอย่างอย่าไปอายฮะเพราะว่าแต่ทุกครั้งที่รูดต้องมีวัตถุประสงค์ต้องมีวัตถุประสงค์รูดบัตรไปเพื่ออะไรใช่ไม่ใช่จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เอาค่ะนี่เพราะฉะนั้นเรื่องทุนไม่มีปัญหาตอนที่บัตรเครดิตนี่น่าจะเป็นตอนตั้งเนื้อตั้งตัวตอนแรกตอนขยายนี่เป็นไงต้องเริ่มไปหาแบงก์เริ่มหาสินเชื่ออะไรที่วงเงินใหญ่ขึ้นไหมคะคือผมพยายามแปลว่าค่อยๆขยายค่อยๆขยายครับผมแทบจะไม่กู้นะครับแทบจะไม่กู้แต่เป็นหลักของค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆอะเจ๊งมากกว่าเสียนะแต่ว่าพอเราเสียแล้วก็เสียไปก็จบมันไปนะหาใหม่ทำใหม่นะครับก็กู้ใหม่เอาเงินมาใหม่แล้วก็ค่อยหมุนค่อยๆทำแต่พอโดยถัวเฉลี่ยปุ๊บเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมันสุดท้ายปลายทางคือได้มากกว่าที่เราเสียไปใช่ครับทำเลเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะทำเลไม่ได้เหมาะกับการทำธุรกิจทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องประสบการณ์ด้วยไหมคะมีเคล็ดลับบอกแบบเรียนรัดหน่อยไหมคะคุณเกียรติเอาง่ายๆนะผมว่าต้องดูสินค้าของเราเนี่ยค่ะว่ามันเหมาะกับทำเลตรงไหนนะครับในหนังสือผมเขียนอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่ามันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านครัวคุณรัฐขออนุญาตพูดนะครับอยู่ไกลเชียวอยู่นครนายกผมขับรถเนี่ยเป็นชั่วโมงนะฮะแต่เป็นผ่านทุ่งนาผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยสุดท้ายไปเนี่ยขายดีมากเลยคือคิดว่าไกลขนาดนี้หิ้วท้องไปโอ้ไม่น่ามีคนแต่พอไปถึงคนเต็มเลยทุกคนก็ฝ่าการจราจรไปเหมือนกันแบบนี้ใช่มันไม่ใช่เป็นทำเลเนี่ยไม่เป็นแค่เรื่องเดียวนะครับการสร้างชื่อของเราการสร้างแบรนด์นะครับการประชาสัมพันธ์ต้องให้ถึงด้วยไปด้วยกันหมดไปด้วยกันถูกครับอีกเรื่องหนึ่งการกระจายความเสี่ยงในการผลิตเรายังไม่ได้เฉลยเลยว่าสุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะคะคุณเกียรติเนี่ยทำธุรกิจอะไรก็คือทำธุรกิจประเภทเครื่องสำอางครับเริ่มจากครีมบำรุงผิวสกินแคร์อะไรก่อนแล้วตอนนี้กำลังเติบโตจะขยายไปมากขึ้นนะคะเห็นบอกว่าเคยมีบทเรียนในเรื่องของการที่ใช้ผู้ผลิตเจ้าเดียวแล้วตอนบทเรียนเกิดขึ้นตอนนั้นคือตอนช่วงปี54น้ำท่วมนะครับเราก็ใช้โรงงานอยู่ที่อยุธยานะครับเราสั่งผลิตเขาสิ่งเกิดขึ้นก็คือว่าก็น้ำท่วมน้ำมาก็จบเลยผมก็ต้องหนีกลับไปอยู่ปากใต้ประมาณ2 เดือนนะครับหนี้สินเยอะเลยนะครับก็ต้องจ่ายแล้วเราทำยังไงเราก็นั่งคิดว่าถ้าเราใช้แค่1 โรงงานมันก็ลำบากสิอนาคตเกิดอะไรขึ้นล่ะก็เป็นอย่างนี้สภาพเดิมๆผมเลยกระจายผมสั่งจาก1กลายเป็น5 โรงงานนะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีตัวแทนระบบตัวแทนผมขายอย่างเดียวส่งอย่างเดียวก็เหนื่อยกัน2 คนนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่กระจายความเสี่ยงอีกผมก็รับตัวแทนในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัดนะครับเหนื่อยน้อยลงมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีขึ้นแล้วก็กำไรก็อาจจะลดลงแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราเติบโตไปด้วยกันไปแบบยั่งยืนดีกว่าเราไปตายเอาดาบหน้ามันลำบากนะครับก็เลือกโมเดลธุรกิจใหม่หลังจากที่ได้บทเรียนมามากมายนะคะแล้วก็กระจายความเสี่ยงในการผลิตกลยุทธ์การขายทำยังไงคะตอนนี้เครื่องสำอางคุณเกียรติเนี่ยจะมีกลยุทธ์การขายยังไงครับปัจจุบันเนี่ยผมขายบนอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีคู่แข่งเข้ามาเยอะเลยนะครับสิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับเพราะผมเห็นปัญหาอย่างนึงคือคนเข้ามาทำตลาดใหม่ตลาดไม่ยพังผมก็เลยเขียนหนังสือมา1 เล่มเพื่อคนเข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้เหรอคะเล่มนี้ครับเล่มนี้เพิ่งเห็นยังไม่ได้อ่านกันเปลี่ยนร้อยให้เป็นล้านรวยง่ายรวยเร็วขายเครื่องสำอางออนไลน์ครับผมเปิดหมดเลยครับก็คุณเข้ามาทำให้มันถูกแล้วกันผมไม่อยากกระทบคุณเข้ามาแล้วทำตลาดเสียภาพลักษณ์ก็จะแย่ลงไม่เอาก็เข้ามาแล้วจอยไปช่วยกันยกระดับใช่ครับใครๆก็มีสิทธิ์ออนไลน์ได้ถูกครับกลยุทธ์อย่างหนึ่งคือของคุณเกียรติก็คือขายออนไลน์ถูกครับ
แล้วก็ตัวแทนก็อีกแบบตัวแทนแบบหนึ่งครับค่ะภาพลักษณ์เท่าแก่ที่คุณเกียรติเขียนเล่าไว้ในนี้จำเป็นด้วยใช่ไหมคะที่คนออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเท่าแก่เนี่ยมันต้องดูเรื่องภายนอกนะเสื้อผ้าหน้าผมไปไหนไปไหนจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยเชื่อผมเพิ่งมาเชื่อเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาทำไมคะนะครับผมมีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ทักผมว่าคุณเกียรติเนี่ยไอเดียระดับ AEC เลยนะแต่แต่งตัวโลคอลมากเลยอ่ะครูทรอ่ะผมฟังแล้วจี๊ดเลยนะจี๊ดเลยนะคือเราก็รู้ทำไมเรายังไม่สักเซสทำไมเรายังไม่โตสักทีจุดพลิกมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าคนตัดสินใจเนี่ยบางทีเขาดูจากภายนอกเขาดูจากภายนอกเลยครับเขาดูเราเดินมา10 เมตร 20 เมตรเนี่ยเห็นละคนนี้น่าพูดน่าคุยน่าคบหาสมาคมหรือเปล่าถ้ามาดีๆเปิดโอกาสให้พูดแต่มาถ้าสภาพซอมซ้อยังไม่ได้มีโอกาสได้อ้าปากเลยฮะเขาก็คนอาจจะตัดสินเราไปแล้วใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวนี้หล่อเลยไปไหนนี่หล่อเลยนะคะบางทีเห็นบางภาพในคลิปเปิดรายการเนี่ยยังไม่หล่อเท่านี้เลยนะครับตอนนี้คือใส่ใจในเรื่องของกายภาพด้วยในเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องการสื่อสารการสื่อสารเนี่ยก็ต้องออกไปพบปะผู้คนก็ต้องพูดรู้เรื่องนี่ฝึกพูดไหมคะไปเรียนพูดเลยครับไปเรียนเลยใช่ไหมคะคือเอาจริงมากเลยจริงครับแต่เมื่อก่อนพูดไม่เก่งพูดไม่เก่งก็ผมอยู่แต่หน้าคอมทำงานคอมพิวเตอร์ครับต้องฝึกทักษะเรื่องนี้ด้วยก็ต้องมีการลักษณะของประสานงานให้ได้นะครับทั้งภายในองค์กรเองนะครับแล้วก็กับลูกค้าแล้วก็กับคนที่พบปะพูดคุยเจอกันครับโอ้โหนี่ได้เรียนวิชาจากเท่าแก่เกียรติรัตน์นะคะหลายข้อเลยบางคนนี่หยิบจับไปได้เป็นตำราเล่มย่อยๆได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็ไปหาอ่านนะคะเท่าแก่ใหม่ใจถึงแนวคิดสร้างธุรกิจเงินล้านของเขาค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาทิ้งท้ายข้อคิดดีๆสำหรับคนที่อยากจะเป็นเท่าแก่เหมือนคุณเกียรติรัตน์ค่ะสุดท้ายคุณเกียรติรัตน์จินดามณีนะคะเจ้าของธุรกิจประเภทเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์บำรุงผิวซึ่งสร้างธุรกิจนี้กันมากับภรรยาทุกคู่ยากกันมาหลายปีแต่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็เผยแพร่แนวคิดสำหรับคนที่อยากจะเป็นเท่าแก่สุดท้ายค่ะคนที่ดูรายการของเราอยู่เอาล่ะถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่อยากจะเป็นเท่าแก่คุณกิตติรัตน์อยากจะบอกเขาว่ายังไงคะผมมีหัวใจอยู่6 ข้อนะครับที่อยากให้เราจำนิดนึงนะครับ1ก็คือใจสู้นะครับถ้าเป็นเท่าแก่คุณต้องกล้าได้กล้าเสีย2ก็คือใจรักครับงานที่คุณจะทำเนี่ยหรือกิจการที่คุณจะทำเนี่ยมีอะไรคุณลงมือทำด้วยใจรักนะครับใจรู้นะครับรู้ในสิ่งที่คนรู้การตลาดรู้สินค้ารู้จักตัวเองนะครับก็ต้องรู้ใจกว้างครับคุณต้องใจกว้างกับลูกน้องใจกว้างกับคู่ค้าใจกว้างกับตัวเองนะครับแล้วก็ใจสู้ต้องสู้จริงๆนะครับเพราะว่าทำธุรกิจมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นที่ออกมาแล้วจะจบได้เลยนะครับคุณต้องสู้ขนาดเหมือนคนกำลังจะจมน้ำต้องสู้ขนาดนั้นเลยนะครับสุดท้ายก็คือต้องใจเย็นนะครับรอได้เย็นเป็นนะครับไม่ใช่ว่าลงทุนวันนี้พรุ่งนี้จะได้ผลไม่ใช่ฮะมันอาจจะเป็นปีเป็น10 ปีนะครับคุณก็ต้องรอให้ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะยอมเสียค่าอะไรระหว่างเสียค่าความรู้ในการที่จะหาหนังสือดีๆมาอ่านหรือเข้าคอร์สสัมมนาดีๆนะครับหรือว่าเราจะเสียค่าบทเรียนราคาแพงที่เราจะไปเจ๊งเองนะครับผมว่าบทเรียนราคาถูกจากการซื้อหนังสือหรือเข้าคอร์สสัมมนามันมีมูลค่ามากกว่าบทเรียนราคาแพงที่พวกคุณนะครับจะต้องไปลงทุนเองไปเจ๊งเองไปเสียเงินของตัวเองเป็นหมื่นเป็นแสนอันนั้นลำบากกว่าครับค่ะเรียนรัดได้ครับกับติวเตอร์ที่เป็นผู้มีประสบการณ์จริงผู้ที่ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็สู้จนประสบความสำเร็จจริงอันนี้ก็จะเป็นหนทางการเรียนรัดนะคะแล้วคนที่เป็นเฒ่าแก่อยู่ในเวลานี้แล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นเฒ่าแก่ด้วยกันอยากจะแชร์ประสบการณ์หรือกำลังใจซึ่งกันและกันยังไงดีคะก็ต้องอดทนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองเราไม่สามารถคอนโทรลได้นะครับแต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราควบคุมได้เราควบคุมนะครับมาเป็นของเรานะครับอยู่ที่ใจเรามากกว่านะครับปัจจัยภายนอกมันอาจจะกระทบโน่นนี่นั่นบ้างนะครับเราก็คอนโทรลแค่นั้นเองครับค่ะใช้ใจปล่อยให้ปัจจัยภายนอกไหลผ่านตัวเราไป อันไหนที่มันไม่ต้องดึงเข้ามาในบ้านไม่ต้องดึงเข้ามาในโรงงานเราไม่ต้องดึงเข้ามาในบริษัทเราก็พยายามปล่อยมันไปนะครับแล้วก็พยายามอยู่กับความสุขให้มากที่สุดนะครับหลายคนมองหา passive income นะครับแต่เครื่องจักรที่ดีที่สุดในการสร้าง passive income ก็คือ passive happiness คุณมีความสุขเมื่อไหร่เงินมันจะไหลมาเองครับค่ะพ
passive income ก็คือรายได้แบบที่แทบจะไม่ต้องทำงานแต่เป็นรายได้ที่คงที่แล้วก็ไหลมาตลอดเวลาเช่นเรื่องลิขสิทธิ์เช่นเรื่องของอะไรต่างๆแบบนี้นะคะนี่ก็คือความหมายที่คุณเกียรติรัตน์มาแบ่งปันประสบการณ์สำหรับเฒ่าแก่มือใหม่เพื่อนเฒ่าแก่ด้วยกันหรือมนุษย์เงินเดือนที่ฝันอยากจะเป็นเฒ่าแก่นะคะวันนี้หวังว่าคงจะจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆวิทยายุทธของเฒ่าแก่ที่ชื่อเกียรติรัตน์จินดามณีนะคะสามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาได้มีแฟนเพจด้วยนะคะKJ Belief นะคะอยู่ใน Facebook ก็เข้าไปคุยด้วยได้นะคะในใช้ชื่อ KJ Family Man ไม่ต้องบอกเลยว่ามีมุมอบอุ่นของความเป็น Family Man แน่ๆไม่งั้นจะไม่ตั้งชื่อแบบนี้แน่นอนนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ถ้ามีวิทยายุทธใหม่ค้นพบอะไรดีๆอย่าลืม Lightning Talk นะคะกลับมาแบ่งปันให้ผู้ชมของเราค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะและคุณเกียรติรัตน์จินดามณีดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ